คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อคุณในวันที่รู้สึกหมดแรงและหมดหวังถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่มีทางออกรู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่รู้จะเริ่มใหม่ยังไงคลิปนี้จะพาคุณกลับมาเจอกับพลังที่เคยมีในตัวเองอีกครั้งคุณจะได้แรงบันดาลใจได้ทบทวนตัวเองและได้มุมมองใหม่ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณเพราะบางครั้งแค่คำพูดหนึ่งก็อาจปลุกหัวใจให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งได้ข้างในคุณยังมีแรงสู้ซ่อนอยู่ไม่ได้เป็นแค่คำพูดปลอบใจหรือคำพูดสวยงามเอาไว้ให้รู้สึกดีชั่วคราวแต่คือความจริงที่หลายคนมองข้ามไปในวันที่ใจอ่อนแรงในวันที่รู้สึกว่าชีวิตไม่เหลืออะไรอีกแล้วบ่อยครั้งเรามักมองเห็นแต่สิ่งที่ขาดสิ่งที่ผิดพลาดความล้มเหลวความเสียใจและความเหนื่อยล้าจนลืมมองเห็นพลังที่ยังซ่อนอยู่ข้างในตัวเองพลังนั้นอาจจะไม่ได้แสดงออกมาชัดเจนไม่ได้เป็นไฟลุกโชนไม่ได้ทำให้ลุกขึ้นมายิ้มได้ในทันทีแต่พลังนั้นยังคงอยู่มันอยู่ในการที่คุณยังตื่นขึ้นมาในตอนเช้ายังหายใจยังรู้สึกยังรับรู้อารมณ์ต่างๆได้อยู่นั่นแหละคือพลังสู้ที่ยังไม่หายไปไหนข้างในคุณหมายถึงหัวใจความคิดความรู้สึกความทรงจำความเชื่อความหวังหรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดที่คุณเก็บไว้ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ภาระแต่หลายครั้งมันกลับเป็นเชื้อเพลิงเป็นรากฐานของแรงสู้ที่แฝงอยู่ในตัวคุณโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวพลังนี้ไม่ต้องมาจากความเก่งไม่ต้องมาจากความสำเร็จมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในฐานะมนุษย์ที่อยากอยู่อยากไปต่ออยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้ดีขึ้นผลดีของการมีแรงสู้ในตัวแม้จะซ่อนอยู่ลึกแค่ไหนคือมันทำให้คุณไม่ล้มเลิกมันทำให้คุณยังมีโอกาสมันทำให้คุณยังมองเห็นเส้นทางข้างหน้าแม้จะลางเลือนและในวันที่ทุกอย่างดูเงียบและมืดมนมันคือสิ่งเดียวที่อาจเป็นแสงเล็กๆให้คุณก้าวไปอีกวันโดยไม่ยอมแพ้การมีแรงสู้ทำให้คุณรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้เร็วขึ้นและที่สำคัญคือทำให้คุณยังสามารถเลือกความหวังได้แม้จะอยู่ท่ามกลางความสิ้นหวังการจะดึงแรงสู้ในตัวเองออกมาไม่ใช่การพยายามฮึดขึ้นมาแบบฝืนใจแต่มันคือการฟังเสียงตัวเองให้ชัดพักบ้างเมื่อเหนื่อยให้อภัยตัวเองในวันที่ทำไม่ได้อย่างที่ตั้งใจและเตือนตัวเองว่ายังไม่จบยังมีวันพรุ่งนี้ยังมีเรื่องอีกมากมายที่คุณยังไม่เคยได้เจอการมีแรงสู้ไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยความเข้มแข็งเสมอไปบางทีการยอมรับว่าเราอ่อนแอแต่ยังไม่ถอยก็เป็นพลังสู้รูปแบบหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดสู้ไปเพื่ออะไรบางคนสู้เพื่อครอบครัวบางคนสู้เพื่อคนรักบางคนสู้เพื่อความฝันที่ยังไม่เป็นจริงและบางคนก็สู้เพื่อตัวเองเพื่อชีวิตที่อยากมีเพื่อวันที่ดีกว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลใหญ่โตในการสู้ต่อแค่เพราะคุณยังรู้สึกคุณยังอยากตื่นมาเห็นแสงแดดอีกสักวันมันก็เพียงพอแล้วลองนึกภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งถูกให้ออกจากงานเธอไม่มีเงินเก็บมากพอมีหนี้สินมีครอบครัวที่ต้องดูแลและความรู้สึกพ่ายแพ้ในใจเธอร้องให้ทั้งคืนแต่เช้าวันรุ่งขึ้นเธอยังตื่นยังพยายามหางานใหม่ยังยิ้มให้ลูกยังออกไปข้างนอกในวันที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลยถ้ามองจากภายนอกอาจเห็นแค่ความพยายามธรรมดาแต่ถ้ามองจากภายในสิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงสู้ที่ซ่อนอยู่ในเธอโดยแท้มันไม่ใช่แรงที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จในทันทีแต่มันคือแรงที่ทำให้เธอไม่หายไปจากชีวิตตัวเองเช่นเดียวกันกับคนที่อกหักอย่างรุนแรงหมดศรัทธาในความรักสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองแต่เขายังเปิดใจฟังเพลงบำบัดใจยังเลื่อนดูคลิปที่ให้กำลังใจยังนั่งคุยกับเพื่อนที่รับฟังเขาได้โดยไม่ตัดสินแค่สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือสัญญาณว่าแรงสู้ในตัวเขายังไม่ตายไปแรงสู้ไม่ใช่ของคนเก่งไม่ใช่ของคนเข้มแข็งเท่านั้นแต่มันเป็นของทุกคนที่ยังไม่ยอมบอกตัวเองว่าฉันไม่ไหวอีกแล้วแม้ใจจะรู้สึกแบบนั้นก็ตามข้างในคุณยังมีแรงสู้ซ่อนอยู่เสมอเพียงแต่บางครั้งมันอาจกำลังรอให้คุณเงียบพอที่จะได้ยินมันรอให้คุณหยุดตัดสินตัวเองแล้วเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองใหม่อีกครั้งแม้จะเป็นก้าวเล็กๆแต่มันก็เป็นก้าวที่พาคุณไปไกลกว่าการยืนอยู่กับที่และถ้าคุณยังได้อ่านมาถึงตรงนี้หรือยังนั่งฟังคลิปอยู่โดยไม่ได้ปิดนั่นแปลว่าแรงสู้ในตัวคุณยังมีอยู่จริง
แม้คุณจะไม่รู้ตัวเลยก็ตามใจคุณเหนื่อยไม่ใช่คุณอ่อนแอเป็นประโยคที่สะท้อนถึงความจริงในชีวิตที่หลายคนมักมองข้ามไปโดยเฉพาะในวันที่ชีวิตดูหนักหน่วงวันที่ทุกอย่างดูเหมือนพังลงมาพร้อมกันหลายคนมักเผลอโทษตัวเองเมื่อรู้สึกท้อแท้คิดว่าตัวเองไม่มีความเข้มแข็งพอไม่มีศักยภาพไม่มีคุณค่าหรือเป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิตทั้งที่จริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอแต่เป็นเพราะใจของเรากำลังเหนื่อยล้าอย่างแท้จริงใจเหนื่อยคือสภาวะที่จิตใจเราถูกใช้งานหนักเกินไปถูกกดดันถูกคาดหวังหรือแบกรับอะไรบางอย่างมานานเกินไปจนเริ่มส่งสัญญาณว่าไม่ไหวแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีเหตุการณ์ใหญ่หรือรุนแรงเสมอไปบางครั้งแค่ความเครียดเล็กๆที่สะสมความผิดหวังบ่อยๆความเงียบที่ยาวนานหรือแม้กระทั่งการรู้สึกโดดเดี่ยวแบบที่ไม่มีใครเข้าใจก็เพียงพอที่จะทำให้ใจเรารู้สึกเหนื่อยอย่างลึกซึ้งและเมื่อมันเหนื่อยมันจะส่งผลต่อทุกอย่างไม่อยากทำอะไรไม่อยากพูดกับใครไม่มีความสุขในสิ่งที่เคยชอบรู้สึกหมดไฟในชีวิตการที่ใจเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเราผิดพลาดหรือว่าเราเป็นคนที่อ่อนแอมันแปลว่าเรายังเป็นมนุษย์เรายังรู้สึกเรายังมีความเป็นตัวของตัวเองและบางทีความรู้สึกเหล่านี้ก็เป็นกลไกธรรมชาติที่คอยเตือนว่าเราควรหยุดควรพักควรใส่ใจตัวเองมากกว่านี้แค่ใจเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเราสู้ไม่ได้อีกแล้วแค่ต้องพักสักครู่เพื่อเติมพลังไม่ใช่คุณอ่อนแอหมายความว่าเราไม่ได้ด้อยค่าเราไม่ได้ล้มเหลวหรือไร้ค่าเพียงเพราะเราเศร้าร้องไห้หรือรู้สึกอยากหลบหนีอ่อนแอเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนและไม่ควรเป็นสิ่งที่ถูกตัดสินว่าเป็นข้อบกพร่องการร้องไห้ไม่ได้แปลว่าแพ้การพักไม่ได้แปลว่าไม่เก่งและการยอมรับว่าเรายังไม่ไหวก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยอ่อนแอได้เสมอตราบใดที่เราไม่หลอกตัวเองว่าเข้มแข็งทั้งที่ใจแทบพังในทางกลับกันถ้าเราเข้าใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือสัญญาณของใจที่ต้องการการดูแลแล้วเราเริ่มใส่ใจมันฟังมันบ้างเราจะเริ่มเห็นหนทางการฟื้นฟูบางครั้งอาจเริ่มจากการลดคาดหวังในตัวเองยอมรับว่าทุกคนมีวันล้มเหลวหรือเปิดใจพูดคุยกับใครสักคนที่รับฟังโดยไม่ตัดสินแม้แต่การนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องรีบแก้ไขอะไรก็อาจช่วยให้ใจเราได้พักหายใจผลดีของการไม่กดทับตัวเองไม่บังคับให้ใจต้องเข้มแข็งตลอดเวลาคือเราจะมีพื้นที่ให้ตัวเองเติบโตอย่างแท้จริงเราจะไม่หลอกตัวเองว่าโอเคในวันที่ไม่โอเคและนั่นคือความกล้าหาญอีกรูปแบบหนึ่งการยอมรับว่าใจเราเหนื่อยแต่ยังไม่ยอมแพ้คือการมีสติรู้ทันตัวเองอย่างแท้จริงลองนึกถึงคนที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งปีไม่เคยได้หยุดไม่เคยได้พักใช้ชีวิตแบบไม่มีเวลาหายใจจนวันหนึ่งเขารู้สึกไม่อยากลุกจากเตียงไม่อยากพูดกับใครทั้งที่ไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นแค่รู้สึกหมดพลังในทุกด้านนั่นคือสัญญาณว่าใจเขากำลังเหนื่อยไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอหรือขี้แพ้แต่เพราะเขาไม่ได้ดูแลใจตัวเองมานานเกินไปหรืออีกคนที่แบกความคาดหวังของครอบครัวต้องเรียนให้ดีต้องทำตัวดีต้องประสบความสำเร็จจนสุดท้ายรู้สึกเครียดนอนไม่หลับคิดอะไรไม่ออกไม่กล้าบอกใครว่าไม่ไหวทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนไม่มีความสามารถแต่เป็นเพราะใจเขากำลังอ่อนล้าเต็มที่เมื่อใจเหนื่อยเราต้องกลับมาอยู่ข้างใจตัวเองก่อนไม่วิ่งหนีไม่กดดันไม่ด่าทอตัวเองซ้ำแล้วค่อยๆถามตัวเองว่าเราอยากให้ชีวิตตอนนี้เป็นแบบไหนเราพอจะปรับอะไรได้บ้างหรืออย่างน้อยที่สุดเราพร้อมจะให้อภัยตัวเองได้หรือยังการเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แค่ยอมรับว่าตอนนี้ใจเราเหนื่อยแล้วเลือกจะดูแลมันก็ถือว่าเราได้เริ่มเดินต่อแล้วจริงๆสุดท้ายแล้วใจที่เหนื่อยไม่ใช่ปัญหามันคือคำร้องขออย่างเงียบๆว่าเราควรดูแลตัวเองให้มากขึ้นและการเข้าใจตัวเองในช่วงเวลาแบบนั้นคือก้าวแรกของการเยียวยาอย่างแท้จริงสู้เงียบๆก็ยังสู้เป็นประโยคที่ฟังดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายและพลังที่ไม่อาจมองข้ามได้ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังความสำเร็จที่ถูกประกาศความพยายามที่ต้องโชว์ออกมาให้เห็นตลอดเวลา
คนที่เลือกจะสู้เงียบๆกลับเป็นคนที่มีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวเองอย่างมั่นคงและลึกซึ้งกว่าที่ใครหลายคนคิดสู้เงียบๆไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกเจ็บไม่เคยร้องไห้หรือไม่เคยท้อถอยเลยแม้แต่น้อยแต่มันหมายถึงการเลือกจะเก็บความเจ็บปวดไว้กับตัวเองการอดทนต่อเรื่องที่คนอื่นอาจไม่มีวันเข้าใจโดยไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟังการตื่นขึ้นในทุกๆวันทั้งที่ในใจอยากจะนอนนิ่งๆไปตลอดการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทั้งที่ข้างในสั่นไหวไปหมดการพยายามอยู่กับตัวเองให้รอดแม้ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังสู้กับอะไรบ้างคนที่สู้เงียบๆมักไม่ค่อยพูดถึงความเหนื่อยของตัวเองไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกแต่เพราะเขารู้ว่าบางอย่างอธิบายออกไปก็อาจไม่มีใครเข้าใจและบางความเจ็บปวดก็ไม่จำเป็นต้องขอความเห็นใจจากใครเสมอไปพวกเขาอาจรู้สึกว่าแค่มีแรงลุกขึ้นมาอีกวันก็ใช้พลังมากพออยู่แล้วพวกเขาเลือกจะอดทนอยู่ในความเงียบโดยไม่หวังคำชื่นชมไม่หวังให้ใครยอมรับขอแค่ได้ผ่านไปทีละวันก็เพียงพอแล้วสู้เงียบๆมักเกิดขึ้นจากคนที่มีภาระในใจมากแต่ไม่อยากเป็นภาระให้คนอื่นหรือจากคนที่เคยบาดเจ็บจากการพูดออกไปแล้วไม่ได้รับความเข้าใจพวกเขาเลือกจะปิดปากเงียบไม่เพราะไม่กล้าพูดแต่เพราะรู้ว่าความเงียบอาจเป็นเกราะกำบังใจที่ดีที่สุดในเวลานั้นสู้เงียบๆจึงเป็นรูปแบบของความเข้มแข็งที่ไม่ต้องการแสงไฟไม่ต้องการเสียงปรบมือไม่ต้องการให้ใครมารับรู้แค่ยอมรับตัวเองในความเงียบนั้นได้ก็ถือว่าสู้ได้แล้วก็ยังสู้หมายถึงแม้จะมีเหตุผลนับร้อยให้ล้มเลิกแม้จะไม่มีแรงไม่มีความหวังไม่มีแสงปลายทางให้เห็นชัดเจนแต่ก็ยังเลือกจะก้าวต่อแม้เป็นก้าวเล็กๆก็ตามมันคือการไม่ยอมยกธงขาวให้กับชีวิตไม่ยอมแพ้ให้กับสิ่งที่ทำร้ายเราแม้จะต้องสู้แบบไม่มีเสียงไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจหรือไม่มีใครคอยอยู่ข้างๆก็ตามการยังสู้ทั้งที่ไม่มีแรงใจคือการยืนยันว่าลึกๆข้างในเรายังอยากเห็นอะไรบางอย่างในอนาคตยังไม่ยอมทิ้งความฝันยังไม่อยากให้ชีวิตจบลงตรงนี้การยังสู้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กเลยเพราะมันหมายถึงว่าแม้ในวันที่ทุกอย่างดูผิดพลาดเราก็ยังรักษาความหวังเล็กๆไว้ได้เสมอแม้จะไม่แน่ใจว่าจะไปถึงจุดไหนแต่ก็ยังยอมเดินต่อเพื่อไปให้ไกลกว่าจุดที่ยืนอยู่ผลดีของการสู้เงียบๆและยังสู้คือเราจะได้เรียนรู้วิธีอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงเราจะรู้จักความเข้มแข็งที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเราจะได้เห็นความอดทนในตัวเองที่ไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อนเราจะเข้าใจว่าบางช่วงชีวิตเราไม่จำเป็นต้องดังกว่าใครไม่ต้องประสบความสำเร็จให้ใครเห็นแค่เราไม่ทิ้งตัวเองก็เพียงพอแล้วหลายคนสู้เงียบๆเพื่อคนที่รักเพื่อครอบครัวที่หวังในตัวเขาเพื่อคนที่ต้องดูแลเพื่ออนาคตที่ไม่อาจปล่อยให้พังลงหรือแม้กระทั่งสู้เพื่ออดีตของตัวเองที่ไม่อยากให้สูญเปล่าเขาอาจเลือกไม่เล่าเรื่องราวให้ใครฟังเพราะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่สำคัญกว่าการให้ใครมารับรู้สู้เงียบๆจึงไม่ใช่การหลบหนีแต่คือการต่อสู้ในแบบที่มั่นคงที่สุดลองนึกถึงคนที่ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติในชีวิตทุกวันเขาไปทำงานยิ้มพูดคุยเหมือนทุกอย่างโอเคแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขากำลังเผชิญปัญหาครอบครัวมีภาระหนี้สินมีความเศร้าที่ฝังอยู่ลึกๆในใจเขาเลือกที่จะไม่พูดถึงมันกับใครเพราะคิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะให้ใครมารับรู้แค่ไม่ทำให้คนอื่นเป็นห่วงก็เพียงพอแล้วหรืออีกคนที่ทำงานหนักมากเพื่อเก็บเงินส่งตัวเองเรียนต่อทั้งที่ไม่มีใครคอยซัพพอร์ตไม่มีคำชมไม่มีใครเห็นความพยายามของเขาเลยเขาอาจร้องไห้คนเดียวทุกคืนแต่เช้าขึ้นมาก็ยังออกไปทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งหมดนี้คือสู้เงียบๆและก็ยังสู้เพื่อรักษาความฝันความหวังและความศรัทธาในตัวเองแม้มันจะเล็กแค่ไหนก็ตามและนั่นแหละคือความเข้มแข็งของหัวใจที่ไม่ต้องการคำยืนยันจากใครเลยแค่ยังสู้ก็ชนะแล้วในแบบของตัวเองคลิปนี้จะปลุกพลังในตัวคุณอีกครั้งเพราะในบางช่วงของชีวิตเราทุกคนล้วนเคยมีจังหวะที่รู้สึกเหมือนหมดแรงหมดไฟไร้จุดหมายและไม่แน่ใจว่าควรเดินต่อไปในทิศทางไหนเสียงรอบตัวที่บอกให้สู้ต่ออาจกลายเป็นแค่เสียงเบาบางในวันที่ใจเหนื่อยล้าคลิปนี้ไม่ได้มีเวทมนต์ไม่ได้เปลี่ยนโลกในทันทีแต่สิ่งที่มันทำคือการเป็นเสียงหนึ่งที่ค่อยๆสะกิด
ให้คุณหันกลับมาเจอความหมายบางอย่างที่อาจหล่นหายไปกลางทางให้คุณได้หยุดแล้วทบทวนว่าจริงๆแล้วคุณมีพลังบางอย่างที่เคยมีเคยใช้เคยรู้สึกแต่มันแค่ถูกฝังอยู่ใต้ความเหนื่อยความผิดหวังหรือแรงกดดันที่ถาโถมพลังในที่นี้ไม่ใช่พลังเหนือมนุษย์ไม่ใช่ความเก่งกล้าพิเศษอะไรแต่คือพลังชีวิตธรรมดาที่อยู่ในตัวทุกคนพลังที่ทำให้เราเคยลุกขึ้นสู้เคยเริ่มใหม่เคยอดทนผ่านเรื่องยากมาได้พลังนั้นอาจแผ่วลงในบางวันอาจเงียบหายไปในบางช่วงแต่ไม่ได้แปลว่ามันหายไปตลอดคลิปนี้อาจเป็นเหมือนกระจกบานหนึ่งที่สะท้อนให้คุณเห็นว่าคุณไม่ได้อ่อนแอคุณแค่ลืมว่าคุณเคยผ่านอะไรมาแล้วบ้างและแค่การได้ฟังคำพูดหนึ่งประโยคหนึ่งที่ตรงกับใจมันก็อาจเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้พลังในใจเริ่มตื่นขึ้นมาใหม่ได้การปลุกพลังไม่ได้เกิดจากคำพูดที่สวยหรูหรือการกระตุ้นแบบฉาบฉวยแต่มันเกิดจากการเชื่อมโยงกับความรู้สึกลึกๆในใจคนดูคลิปนี้อาจพูดถึงสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่โดยที่คุณเองยังไม่รู้ว่าจะอธิบายมันยังไงมันอาจพูดแทนใจคุณในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจการได้รับการเข้าใจในวันที่รู้สึกโดดเดี่ยวคือสิ่งที่ทำให้ใจฟื้นและพอใจเริ่มฟื้นพลังจะค่อยๆกลับมาโดยไม่ต้องพยายามมากพลังในตัวเรามีผลกับชีวิตมากกว่าที่คิดเพราะมันคือเชื้อเพลิงในการมีชีวิตอยู่มันคือเหตุผลในการลุกขึ้นมาทำบางสิ่งแม้จะไม่มีใครเห็นหรือรับรู้ก็ตามมันทำให้เรามีแรงจะรับมือกับปัญหามีแรงจะเริ่มต้นใหม่มีแรงจะลุกขึ้นแม้เพิ่งล้มลงมันทำให้เรายังสามารถรักตัวเองดูแลคนที่เรารักและยังมองเห็นความหวังแม้ในวันที่มืดที่สุดการมีพลังไม่ได้แปลว่าต้องยิ่งใหญ่หรือเก่งกว่าใครแต่แค่ยังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้อาจดีกว่าวันนี้ก็เพียงพอแล้วการปลุกพลังไม่ได้มีสูตรตายตัวบางครั้งแค่การฟังอะไรบางอย่างที่ปลอบใจเราได้หรือคำพูดที่เหมือนมาจากคนที่เข้าใจสิ่งที่เราเผชิญมันก็ทำให้ใจเราขยับได้แล้วไม่ต้องใช้เวลาเยอะไม่ต้องทำพิธีรีตองอะไรแค่ให้โอกาสตัวเองได้ฟังได้รู้สึกและได้ซึมซับบางอย่างที่เราลืมไปว่ามันอยู่ในตัวเราเสมอคลิปนี้จึงอาจเป็นเหมือนคนที่เดินเข้ามานั่งข้างๆในวันที่เรารู้สึกไม่มีใครแล้วพูดว่าเราไม่ได้สู้คนเดียวพูดว่าเรายังมีสิทธิ์เริ่มใหม่แล้วค่อยๆสะกิดให้เรานึกถึงเหตุผลที่เราไม่ควรยอมแพ้ลองนึกภาพคนที่เพิ่งล้มเหลวในบางสิ่งเขารู้สึกว่าทุกอย่างจบลงแล้วเขานั่งนิ่งไม่ทำอะไรรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าจนบังเอิญมาเจอคลิปที่พูดถึงการล้มแล้วลุกใหม่การแพ้แล้วกลับมาอีกครั้งคำพูดในคลิปอาจเป็นเรื่องที่เขาเคยคิดแต่ไม่กล้าบอกใครเมื่อได้ยินสิ่งนั้นซ้ำจากเสียงคนอื่นมันเหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าเขายังมีพลังอยู่ในตัวยังมีโอกาสยังมีค่าและนั่นก็พอแล้วสำหรับการเริ่มเดินต่อคลิปนี้ไม่ใช่ทางออกของทุกปัญหาแต่เป็นประตูบานหนึ่งที่อาจเปิดให้คุณเห็นแสงบางอย่างที่ถูกบดบังไปมันอาจไม่เปลี่ยนทุกอย่างทันทีแต่อาจช่วยให้คุณเริ่มอยากเปลี่ยนมันเองจากข้างในและเมื่อใจเริ่มกลับมามีพลังชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามนั้นอย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องเร่งแค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองและยอมให้พลังในใจได้กลับมาอีกครั้งด้วยความอ่อนโยนที่สุดที่คุณมีให้ตัวเอง